วัสดีค่ะอยู่ในช่องอีสบายทิพย์นะคะเรามาฟังสุภาษิตสำนวนไทยบทต่อไปกันค่ะสุภาษิตสำนวนไทยหมวดซอโซ่ซุ่มคมหมายถึงซ่อนเอาความฉลาดไว้ไม่อวดดีซื้อดีกว่าขอยืมหมายถึงอย่าหวังพึ่งพาผู้อื่นซื่อตรงจงรักหมายถึงพักดีไม่เปลี่ยนใจซาบซึ้งตรึงใจหมายถึงถูกใจมากจนจำได้มิรู้ลืมซัดเซพเนจรหมายถึงเที่ยวไปเรื่อยๆแบบไม่มีจุดหมายปลายทางซื้อร่มหน้าฝนหมายถึงซื้อของโดยไม่วางแผนล่วงหน้าย่อมได้ราคาแพงซื้อเหมือนแมวนอนหวดหมายถึงซื่อจนเซ่อสังกตายหมายถึงทนอยู่อย่างไม่มีความหวังฝืนใจอย่างเสียมิได้จบแล้วค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังค่ะขอบคุณมากนะคะ